9 เสาหลักเทคโนโลยีสารสนเทศของ Industry 4.0 โดย BCG 1. เทคโนโลยีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Networking เทคโนโลยีเครือข่ายที่เกิดใหม่ในยุคนี้ ยุคที่ต้องต่อเชื่อมกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์หรือ IoT จำนวนมากเพื่อส่งข้อมูลไปประมวลผลที่ส่วนกลางเทคโนโลยีเหล่านี้คือเทคโนโลยีเครือข่ายกำลังต่ำ Low Power Wide Area Network หรือที่เรียกง่ายๆว่า LPWAN ในขณะนี้มีการแข่งขันกันระหว่างผู้ผลิตและผู้คิดค้นเทคโนโลยี LPWAN เทคโนโลยีหลักๆก็มี NB-IoT จากเครือข่ายโทรศัพท์พกพาค่าย LoRa ค่าย Sigfox ขณะนี้ในแง่การส่งสัญญาณที่ใช้กำลังต่ำเทคโนโลยีที่ครอบคลุมที่สุดอาจจะเป็น NB-IoT เพราะใช้ซิมติดตั้งที่ใดก็ได้ส่วนเทคโนโลยีอื่นยังต้องวางเครือข่ายและเสารับสัญญาณแต่ในช็อปฟลอร์ในโรงงานการเลือกใช้เทคโนโลยีส่งสัญญาณจากเซ็นเซอร์ทำได้ง่ายกว่ามากและมีทางเลือกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่าซัพพลายเออร์หรือบริษัท System Integrator ข้อพึงระวังของเครือข่ายคือจะต้องมีระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์เช่นการเข้ามาโจรกรรมต้นแบบเข้ามาเปลี่ยนสเปคเข้ามาสั่งการผลิตโดยที่เจ้าของไม่รู้นอกจากการป้องกันด้วยเทคโนโลยีแล้วยังต้องป้องกันเชิงกระบวนงานและการตรวจสอบตามมาตรฐานสากลเป็นระยะ 2. เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ก้อนเมฆระบบคอมพิวเตอร์แบบคลาวด์จะแบ่งเป็น Private Cloud คือองค์กรจัดซื้อทั้งระบบเพื่อให้บริษัทลูกและโรงงานต่างๆในสังกัดใช้งานหรือเป็น Public Cloud ซึ่งเราจะเช่าใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการโดยเสียค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปีในระบบคลาวด์ซึ่งที่เราเช่านั้นจะเป็นอุปกรณ์เสมือนไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ CPU หน่วยความจำอุปกรณ์เครือข่ายซอฟต์แวร์อุปกรณ์จริงทั้งหลายจะแบ่งกันใช้ผ่านระบบจัดการความเป็นเสมือนแต่ละส่วนของอุปกรณ์เสมือนจะแยกจากกันไม่เกี่ยวข้องกันฉะนั้นการใช้งานในสายตาผู้ใช้จะไม่รู้เลยว่ากำลังแบ่งเครื่องจริงใช้แต่เครื่องเสมือนก็ทำหน้าที่เสมือนเครื่องจริงถ้าเราคิดว่าความเร็วต่ำไปเราก็สามารถเช่าเครื่องเสมือนที่มีความเร็วมากกว่านั้นได้ที่เก็บข้อมูลก็เช่นกันก็สามารถเช่าใช้ได้ดังนั้นเราสามารถเช่าเฉพาะที่เราจะใช้จริงไม่ต้องเสียเงินซื้อเครื่องมากองเผื่อไว้ในการเช่านั้นเราสามารถเช่าหน่วยความจำได้อีกด้วยรวมไปถึงเครื่องแม่ข่ายหรือเรียกง่ายๆว่าเซิร์ฟเวอร์แอปพลิเคชันและบริการต่างๆทั้งนี้บริษัทใหญ่ๆที่ให้บริการก้อนเมฆมีมากมายหลากหลายบริษัทเช่น Google Amazon Rackspace สำหรับในประเทศไทยของเราก็มี iNet เป็นต้น 3. เทคโนโลยีข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data การนำ Big Data มาใช้นั้นเนื่องจากปัจจุบันเราสามารถนำข้อมูลจากอุปกรณ์และกระบวนงานต่างๆเข้ามาเพื่อการประมวลผลเชิงคาดทำนายและมโนภาพเพื่อให้เข้าใจความสัมพันธ์และเพื่อให้เห็นกับความไม่ปกติและเพื่อให้สามารถนำข้อมูลสรุปต่างๆมาช่วยการตกลงตัดสินใจและปรับปรุงกระบวนงานต่างๆให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นจะส่งผลให้เกิดการลดค่าใช้จ่ายสามารถเพิ่มผลกำไรได้ในอุตสาหกรรม 4.0 นั้นข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆจะถูกส่งเข้ามาตลอดเวลาเป็นข้อมูลเรียลไทม์เกิดขึ้นณเวลานั้นข้อมูลจากอุปกรณ์เครื่องจักรจากซัพพลายเชนจากผู้ปฏิบัติงานรวมเข้าจะมีจำนวนมหาศาลข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาผ่านเครือข่าย LAN WAN LPWAN Mobile Network จากระบบสารสนเทศต่างๆและจากอินเทอร์เน็ตซึ่งจะต้องมีการจัดเก็บปรับแต่งรูปแบบทำความสะอาดหรือนำเอาข้อมูลที่ผิดปกติออกจากนั้นจะต้องทำความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์แบบต่างๆและบูรณาการระหว่างข้อมูลชุดต่างๆจากแหล่งต่างๆเสร็จแล้วก็จะทำการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์ภายใต้แบบจำลองของธุรกิจนั้นแล้วนำข้อมูลทำการแสดงเป็นแบบภาพหรือมโนทัศน์ประกอบการเสนอผลการวิเคราะห์และแนวโน้ม
รวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบริบทการใช้งานจริงปัจจุบันในประเทศไทยยังขาดแคลนบุคคลด้าน Data Science จำนวนมากซึ่งจะต้องมีการผลิตบุคลากรเหล่านี้จากสายอาชีวะและสายสามัญให้มีจำนวนเพียงพออย่างน้อย1โรงงาน 4. เทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมหุ่นยนต์อุตสาหกรรมมีความสำคัญมากแขนหุ่นยนต์เริ่มมีการใช้ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่2และเริ่มแพร่หลายมากขึ้นในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่3ในยุคปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4แขนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเป็นอุปกรณ์หลักอย่างหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตสำหรับประเทศไทยเองใช้แขนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่45ตัวต่อคนงาน 10,000 คนค่าเฉลี่ยในโลกนี้อยู่ที่74ตัวต่อคนงาน 10,000 คนประเทศเกาหลีใต้ใช้แขนหุ่นยนต์มากที่สุดในโลกอยู่ที่631ตัวสิงคโปร์ใช้488ตัวเยอรมนีใช้309ตัวและญี่ปุ่นอยู่ที่303ตัวสำหรับสหรัฐอเมริกานั้นจะอยู่ที่189ตัวส่วนประเทศจีนอยู่ที่68ตัวประเทศอังกฤษ711ตัวและอินเดียที่3ตัวต่อคนงาน 10,000 คนดังนั้นในยุคอุตสาหกรรม 4.0 นี้การขยายตัวของการใช้แขนหุ่นยนต์จะมีมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม SME ที่ต้องใช้หุ่นยนต์ขนาดเล็กหรือโคบอทในการช่วยการผลิตสินค้าที่เบาและต้องมีการใช้คนช่วยด้วยจะมีการขยายต่ออย่างมากทั้งนี้ยังไม่รวมการขยายตัวการใช้ฮิวแมนนอยด์ในด้านสังคมและอุตสาหกรรมบริการ 5. เทคโนโลยี 3 มิติเครื่องพิมพ์ 3D ใช้เพื่อสร้างเครื่องมือที่ใช้สร้างเครื่องจักรอีกตัวหนึ่งหรือใช้เพื่อสร้างสินค้าสำหรับอุตสาหกรรมและผู้บริโภคเทคโนโลยีที่ใช้มีความหลากหลายมากทุกรูปแบบจะเป็นการใช้กรรมวิธีสร้างแบบดั้งเดิม Additive เท่าที่ต้องใช้ดังนั้นจะมีวัสดุที่เหลือใช้เป็นเศษน้อยมากกระบวนการนี้ในมุมมองการผลิตเรียกว่า Additive Manufacturing เปรียบเทียบกับกรรมวิธีการสร้างเครื่องมือหรือต้นแบบดั้งเดิมจะต้องนำวัสดุชิ้นงานมาแซะออกกัดออกเฉือนออกเพื่อให้ได้ต้นแบบหรือสินค้าวิธีดั้งเดิมนี้จึงเรียกว่า Subtractive Manufacturing รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องนี้จะอยู่ในบทที่10ของวิชาอุตสาหกรรม 4.0 นี้เอง 6. เทคโนโลยี Augmented Reality เทคโนโลยี AR เป็นส่วนหนึ่งของชุดเทคโนโลยีความจริงเสมือนซึ่งเริ่มที่ VR หรือ Virtual Reality ซึ่งเป็นการสร้างโลกเสมือนปัจจุบันก็ทำได้ด้วยการถ่ายวิดีโอ360องศาสามารถมองรอบทิศได้และสร้างเข้าไปในจุดต่างๆที่กำหนดเพื่อดูวิวรอบทิศเช่นสร้างโลกเสมือนของโรงงานหลอมโลหะโรงงานผลิตเหล็กงานไฟฟ้าจากนั้นก็สามารถนำเทคโนโลยี AR มาประยุกต์ใช้โดยวางมาร์กเกอร์หรือมาร์เกอร์ก็คือไม่ต้องใช้มาสเตอร์ที่เห็นได้ด้วยตาในการทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างโลกจริงและโลกเสมือนเพื่อการนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมหรือเพื่อให้เกิดกระบวนการงานบางอย่างต่อมาก็นำเอาทั้ง VR และ AR มาผสมกันเป็น MR หรือ Mixed Reality เพื่อให้สามารถสร้างขีดความสามารถการเชื่อมโยงระหว่างโลกเสมือนและโลกจริงหัวใจการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4นี้ก็คือการสร้างระบบไซเบอร์ฟิสิกอลของโรงงานอุตสาหกรรมในวิชาอุตสาหกรรม 4.0 นี้จะมี VR AR และ MR ซึ่งทุกท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ 7. เทคโนโลยี Cyber Security Cyber Security เป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดในยุคที่มนุษย์เริ่มเปลี่ยนแปลงโลกกายภาพให้มีโลกเสมือนหรือโลกดิจิตอลและโลกเสมือนนี้จะมีกฎเกณฑ์ของตนเองและเทคโนโลยีที่ต่อเชื่อมระหว่างโลกจริงและโลกเสมือนดังนั้นการป้องกันการเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม 4.0 ผ่านโลกดิจิตอลจึงมีความสำคัญมาก
การออกแบบระบบจะต้องให้ความมั่นใจว่าเป็นการยากมากที่ผู้ไม่หวังดีจากภายนอกจะบุกรุกผ่านเครือข่ายเข้ามาในอนาคตอันใกล้เมื่อมีกฎหมาย Cyber Security ฉบับใหม่ที่กำหนดให้หน่วยงานองค์กรโรงงานที่มีระบบต่อเชื่อมกันระหว่างโลกภายนอกและโลกเสมือนจะต้องมีการทดสอบการเจาะทดลองระบบหรือเรียกง่ายๆว่า penetration testing ว่าทำได้มากน้อยเพียงใดเพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดความอุ่นใจและมั่นใจในความปลอดภัยของระบบงานและโครงสร้างพื้นฐานว่าปลอดภัย 8. เทคโนโลยีซิมูเลชันในการพัฒนาเทคโนโลยีไซเบอร์ฟิสิกอลนั้นจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาระบบซิมูเลชันของกระบวนงานผลิตต่างๆเพื่อให้สามารถจำลองอินพุตเสมือนแล้วนำมาผลิตโดยใช้ระบบเสมือนที่มีคุณสมบัติและค่าต่างๆที่ใช้นำมาจากอุปกรณ์จริงตามที่ได้วัดและจัดเก็บโดยเซ็นเซอร์ IoT เพื่อให้การจำลองการผลิตสมจริงที่สุดซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะสามารถนำมาประเมินได้ทั้งรูปแบบรูปลักษณ์คุณสมบัติเพื่อพิจารณาดูว่าใกล้เคียงกับสเปคที่กำหนดหรือไม่ถ้าตรงตามสเปคก็สามารถสั่งให้เครื่องจักรจริงผลิตตามกระบวนงานที่กำหนดซึ่งระบบซิมูเลชันนั้นจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทดลองสร้างต้นแบบและลดอันตรายการทำงานในระบบทดลองและเพิ่มตามความรวดเร็วการผลิตสินค้าไปสู่สินค้าจริง 9. อุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ในความเป็นจริงแล้ว AI ยังห่างไกลจากมนุษย์มาก AI มีประโยชน์ในการประมวลที่มีมนุษย์จำนวนมากและมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเช่นภาพสัญญาณรูปแบบของข้อมูลที่ไหลเข้ามาในเวลาจริงสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม AI จะมีประโยชน์มากในการตรวจจับแพทเทิร์นของข้อมูลจากส่วนต่างๆที่ผิดแผกจากปกติซึ่งอาจจะเกิดจากการเจาะเข้ามาโดยแฮกเกอร์แพทเทิร์นของข้อมูลที่มีจำนวนมากไหลเข้ามาจากส่วนต่างๆไม่มีทางที่มนุษย์จะจับได้โดยเมื่อจับแพทเทิร์นได้แล้วมนุษย์จะเก่งกว่าในการอนุมานหาเหตุผลและจับความสัมพันธ์ในด้านต่างๆเพราะจะใช้สามัญสำนึกซึ่ง AI ยังไปไม่ถึงเทคโนโลยี AI ที่ใช้ได้จริงในปัจจุบันในปี 2019 คือ Deep Learning ซึ่งใช้ระบบสายใยประสาทหรือ Neural Network ในการเรียนรู้และจดจำในระบบ AI จะใช้ Neural Network หลายชิ้นเพื่อกลั่นกรองและจำรูปแบบข้อมูลเพื่อการประมวลผลสุดท้ายตามที่กำหนดเทคโนโลยี AI ยังเป็นเพียงอยู่ในช่วงระยะเริ่มต้นเท่านั้นการพัฒนาด้านนี้จะเป็นไปอย่างรวดเร็วกว่าที่คิดดังนั้นจึงจำเป็นที่บุคลากรด้านอุตสาหกรรม 4.0 จะต้องเรียนรู้